is trending siya ngayon sa YouTube kasi as a fan ni Lisa, napapanood ko yung mga video-video niya. So, ang sayo na to is scrub dance by Lisa. So, ang gagawin namin ngayon is dance challenge, which is scrub dance challenge.เป็นอย่างนั้นไอ้จ๋ามาซอยปีเน่โอ้นี่อิปปี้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 เจ็บหลายโอ้นี่อิปปี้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 เกือบตายมาเอาอิปปี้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 แน่ใจสิพาจะตายย้อนว่าปูนี่ปีโอ้นี่อิปปี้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 เจ็บหลายโอ้นี่อิปปี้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 เกือบตายมาเอาอิปปี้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 แน่ใจสิพาจะตายย้อนว่า